ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับ English with ครูแนนวันนี้นะคะ เรามาเรียนวิชาสนุกกับภาษาสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กันนะคะนักเรียนขาวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับคำศัพท์สัตว์ต่างๆ ในฟาร์มค่ะ และ action verb หรือคำศัพท์คำกริยาแสดงท่าทางอาการนะคะนักเรียนฟังแล้วออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะโอเคมาดูกันเลยค่ะ farm animals farm animals คำศัพท์นี้ก็คือ farm animals นะคะสัตว์ในฟาร์มมาดูเลยนะคะ horse horse sheep sheep duck duck hen hen cat cat rat rat ค่ะต่อไปนักเรียนมาเรียนรู้กับคำศัพท์ action verb หรือคำศัพท์กริยาแสดงท่าทางอาการกันค่ะ run run วิ่ง jump jump กระโดด swim swim ว่ายน้ำ fly fly บิน dig dig ขุดค่ะต่อไปนะคะเรามาลองฝึกพูดประโยคกันนะคะ let's speak out ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านประโยคเราจะต้องมารู้จักคำสองคำนี้ก่อนค่ะนักเรียนค่ะคำว่า can กับ can't can can't มาดูคำแรกนะคะ can c a n can can แปลว่าสามารถเช่น I can run I can run ฉันสามารถวิ่งได้มาดูอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า can't can't c a n apostrophe t can't ไม่สามารถซึ่งย่อมาจากคำว่า cannot cannot นะคะตัวอย่างประโยคเช่น I can't fly I can't fly ฉันไม่สามารถบินได้เรามารู้จักประโยคต่างๆกันนะคะ This is a horse It can run It can't fly This is a duck It can swim It can't climb This is a sheep It can jump It can't dig This is a rat It can dig It can't fly This is a cat It can climb It can't fly ต่อไปนะคะนักเรียนขาคุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านนักเรียนให้นักเรียนฝึกอ่านในหนังสือนะคะหน้า48เลยค่ะหน้านี้เลยค่ะนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านและให้นักเรียนคัดลอกประโยคเหล่านี้นะคะลงในสมุดค่ะและมอบหมายให้นักเรียนอ่านออกเสียงนะคะโดยการถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านออกเสียงส่งให้กับคุณครูด้วยนะคะโอเคไหมคะได้ไหมเอ่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนสามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ
ฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ภาษาอังกฤษก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ That's all for today. See you next time. Bye.